ยักษ์ครับยักษ์ครับครับในวันที่นะออกข่าวเย็นไปออกข่าวเย็นไปที่เราที่จักจากข่าวไปทางบ้านออกไปครับนะตอนนี้ที่เสียหายแล้วก็ตัวบ้านบ้านก็ทำในไฟขาดนะครับเป็นมะนาวนะครับอย่างล่าสุดก็แม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วหลังจากไปเมื่อวานว่าต้องของเสียหายไปตัดบ้านแล้วก็ว่าตายก็ต้องมาแล้วก็ในจังหวัดนี้เราเห็นเลยบ้านเรือนหลายหลังเสียหายนะครับราคาต่างต้องมาถามครับคล้ายน้ำไทยบ้านตัวห้องแต่ว่ามีไร่ต้นมะขามไปนะครับทำเป็นทางบ้านห้องแบบเก็บก่อนลูกร้ายในการขายไร่พ่อคุณแม่ว่ามีบ้านอยากบ้านอยากขาย
ใส่น้ำก็ไปดูนะ